สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ATH Channel นะครับผมหลายคนเรียกร้องเข้ามานะครับผมจริงๆพี่แฮมทำช้าสุดแล้วนะเพราะว่าตอนแรกกะจะไม่ทำนะครับผมเพราะว่าปกติพี่แฮมจะไม่ได้ reaction นะครับผมตัว Pilot Trailer ของค่าย GMTV เวลาเปิดตัวเลยเราจะไป reaction เดียวทีเดียวตอนที่เป็น Trailer ตัวเต็มแต่วันนี้มีคนเรียกร้องบอกว่าพี่แฮมรอบนี้พี่แฮมต้องทำนะครับผมแต่พี่แฮมจะไม่ทำแบบ reaction แน่นอนนะครับผมพอพี่แฮมได้ดูสดเป็นในงานเปิดตัวแล้วนะครับผมตอน GM Part 2นะครับผมไปดูในงานเลยด้วยแล้วก็เห็นการสัมภาษณ์ที่ก่อนได้ไปคุยกับน้องๆด้วยตอนที่งาน After Party เพราะฉะนั้นเรารู้สึกว่ามันไม่สดใหม่แล้วมันไม่ fresh แล้วเราไม่ว้าวเราไม่แบบโอ้อะไรกับมันแล้วเงี้ยเพราะฉะนั้นเรามาพูดคุยกันดีกว่าตามสไตล์ที่พี่แฮมชอบนะครับผมคือเรามาพูดคุยเรามารีวิวเรามารู้สึกว่าดูไพลอตแล้วเป็นยังไงแล้วพี่เชื่อว่าทุกคนน่าจะเห็นไพลอตกันแทบจะทุกเรื่องแล้วก็ไปดูจากช่องอื่นๆมาหมดละหรือไปดูจากตัวที่เป็นไพลอตตัวจริงทางช่องหลักของ GMTV มาแล้วเพราะฉะนั้นเรามาพูดคุยกันดีกว่านะครับผมว่าแต่ละเรื่องเป็นยังไงมีเรื่องอะไรบ้างเรื่องไหนน่าสนใจบ้างแล้วถ้าพี่แฮมอยากจะ react พี่แฮมอยากจะ react เรื่องไหนนะครับผมแล้วก็ทุกคนชอบเรื่องไหนกันเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันดีกว่าเพราะฉะนั้นแทนที่จะเวลาไปดู reaction เนาะโหพอยล็อตนึงต้องใส่ 4-5 นาทีพูดคุยดีกว่าพี่พูดเยอะด้วยจะได้คลิปนี้ไม่ยาวจนเกินไปนะครับผมไม่งั้นคลิปยาวมากแน่ๆถ้าให้ดูทั้ง react แล้วพูดคุยกันโอเคงานไม่เป็นการเสียเวลาเริ่มเลยดีกว่านะครับผมว่าวันนี้เรามีทั้งหมดเกือบ14เรื่องเนี่ยเป็น Y8 เรื่องนะครับผมใน Y8 เรื่องนี้ก็จะมี BL อยู่ BL ก็คือ Boy Love นะครับชายอยู่7เรื่องแล้วก็จะมีหญิงหรือตัวของ GL อยู่1เรื่องนะครับผมโอเคครับก็เป็นภาพรวมเนี่ย14เรื่องเป็นไปแล้วนะครับผมของทาง Y ไปแล้ว8ก็จะเหลือเรื่องปกติมัน6เรื่องเนาะก็จะมีสีสันแบบว่าเป็นสีสันที่รู้สึกเราไม่เห็นในพาร์ท1แล้วรู้สึกโอ้JMยังทำอะไรแบบนี้อยู่ใช่ไหมก็ว่าแบบตอนพาร์ท1เนี่ยค่อนข้างจะเป็น Y ซะเยอะแต่นี้เราจะเห็นความที่มีเรื่องที่เป็นโทนแบบอื่นบ้างรู้สึกว่าโอเคแบบนี้แหละที่ฉันอยากดูแล้วฉันได้ดูอีกแล้วอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวพูดคุยกันว่ามีอะไรบ้างโอเคเริ่มที่เรื่องแรกดีกว่านะครับผมเรื่องแรกนี่แบบตอนแรกเขาประกาศตั้งแต่ตอนพาร์ท1แล้วถูกไหมแต่ตอนพาร์ท1เนี่ยเขามาแค่ภาพเหมือนกับแค่ชื่อของเรื่องเท่านั้นแล้วก็เปิดตัวนักแสดงหลักแต่เขายังไม่มี Pilot Trailer ให้เราดูเลยแต่นี่ Pilot Trailer มาแล้วครับผมกับ Odd Sun Love นะครับผมEarth Mix นั่นเองแล้วพอเขาทำไมถึงไพลอตมาได้เพราะว่าตัวละครหลักสำคัญอีกคนนึงเขาแคสได้แล้วนั่นคือพี่ชาคริตแย้มนามคือแบบโอ้โหแบบปังพูดเลยคือเห็นตัวอย่างแล้วเลิศมากแล้วพี่ชาคริตเล่นได้แบบน่ารักมากแล้วเรื่องนี้มันคือความวุ่นวายครับผมมันคือความวุ่นวายของตัวละครถ้าใครเคยดูเวอร์ชันญี่ปุ่นมามันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะวุ่นวายมากแล้วก็ขำมากแล้วก็สนุกมากนะครับตลกมากและคิดว่าไอ้ความวุ่นวายนั้นน่ะพอมันเป็นเอิร์ธมิกซ์กับพี่ชาคริตอะตอนที่เราดูในไพลอตเราคิดว่าโหไอความวุ่นวายที่เราเห็นในเวอร์ชันญี่ปุ่นมันจะกลับมาแล้วมันต้องสนุกมากแน่ในเวอร์ชันของไทยอะนะฮะแล้วความเป็นเอิร์ธคือเล่นเรื่องนี้คือรั่วมากคือเป็นคนแบบกากคนหนึ่งในเรื่องนะครับผมแล้วก็แต่นั้นมีคนมาชอบไงมีคนมาแย่งทั้งเจ้านายทั้งเพื่อนสนิทนะครับผมซึ่งพูดเลยว่าไอความแบบนี้แหละมันสนุกแล้วมันเหมาะกับบุคลิกของมากคือเขาจะมีความเป็นแบบขี้เล่นน่ารักอยู่หรือมีความแบบโก๊ะกังนิดนึงเวลาเราดูตอนพวกMix Space เนาะเขาจะมีความอะไรแบบนี้อยู่ซึ่งพอเอาเสน่ห์ตัวนั้นดึงขึ้นมาเพิ่มขึ้นแล้วมาใส่ในซีรีส์เรื่องนี้มันทำให้ตัวของดูแบบว่าเขาก็เป็นคนดูแบบกากๆเหมือนที่เปิดตัวมานะแต่มีเสน่ห์จังอ่ะน่ารักจังอ่ะเป็นเราก็คงชอบอะไรเงี้ยมันก็ทำให้รู้สึกว่าคนทุกคนก็มาหลงชอบเขาได้อย่างเงี้ยแต่ความน่าสนุกกว่านั้นคือความที่มิกซ์กับพี่ชาคริตเอาแบบหน้ามาชนกันแล้วปะทะกันเพื่อจะแย่งผู้ชายคนหนึ่งอันนี้คือความแบบเฮ้ยไม่คิดว่าจะขนาดนี้แล้วแบบเล่นกับรุ่นใหญ่ไงพี่ชาคริตแย้มนามเนาะรู้สึกแบบโหว้าวมากและชอบมากตลกมากตอนดูไพลอตเทรลเลอร์นะครับผมเป็นอีกเรื่องนึงที่ปักไว้เลยว่าเรื่องนี้ไม่พลาดแน่นอนอ่ะถึงจะมาปลายปีฉันก็รอออสซันเลิฟนะครับผมEarth Mixแล้วก็พี่ชาคริตตัวละครอื่นอีกหลากหลายเลยส่วนธีมเรื่องก็เป็นแบบนั่นแหละครับพวกแบบตัวของพี่ชาคริตเนี่ยเขาจะแต่งงานให้ได้นะครับผมแล้วก็เปิดมาเนาะในไทยเราจะเห็นว่าเขาจะแต่งงานกับตัวของเอิร์ธในเรื่องแต่สุดท้ายปุ๊บโดนมิกซ์มาขวางงานแต่งงานก่อนก็จะเป็นความวุ่นวายโอลหม่านที่เราจะได้เห็นกันแหละจากซีรีส์เรื่องนี้นะฮะออสซันเลิฟและทีมคนสร้างเนี่ยก็เป็นทีมแบบโอ้โหทีมเดิมแหละทีม Dream Team อีกแล้วนะครับผมก็เป็นอีกเรื่องนึงที่พูดเลยว่าน่าดูมากๆก็รอติดตามเรื่องนี้ได้เลยกับออสซันเลิฟนะครับผมโอเคมาถึงเรื่องที่2นะครับผมเรื่องที่2นี้เปิดตัวแบบดุอยู่นะครับผมตอนแรกคิดว่าจะวายเหรอไม่น่าจะให้วายนะนั่นคือ Leap
Leap Day หรือวันแก้ตายนะครับผมโอ้โหชื่อเรื่องแบบน่ากลัวมากนะซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็คือนำแสดงเปิดตัวมาเป็นเขาเปิดตัวมาก่อนว่าเป็นเรื่องราวของเหมือนกับคนที่เกิดในวันที่19กุมภาพันธ์แล้วก็สูญเสียอะไรไปบางอย่างแล้วก็มันมีโชคชะตาบางอย่างทำให้เขาว่าทุกๆวันที่19กุมภาพันธ์ทุกๆ4ปีครั้งเนี่ยจะต้องมีคนตายเพราะเขาซึ่งมันเป็นเรื่องระหว่างตัวละครชื่อเดย์กับไนท์เดย์กับไนท์เนี่ยก็คือนำแสดงโดยตัวของดิวนะครับผมแล้วก็ตัวของปอน2คนเนี่ยตามโชคชะตาแล้วต้องมาเจอกันไอ้ชะตากรรมนี้มันถึงจะหายไปนะครับผมแต่เรื่องในไพลอตเนี่ยก็ไม่เล่าอะไรเยอะหรอกแต่จะเล่าว่าระหว่างทางมันจะเกิดนู่นนี่นั่นเต็มไปหมดเลยในวันที่29กุมภาพันธ์ของปีที่มี29กุมภาพันธ์แล้วมันก็ทำให้ทุกคนรอบข้างเขาตายมันเขาจะไม่กล้ามีความรักไม่กล้าสนิทกับใครเพราะเขารู้สึกว่าพอสนิทกับใครไปแล้วเนี่ยอีก4ปีคนนี้จะตายหรือมีโอกาสที่คนนี้จะตายได้เขาก็เลยไม่กล้ายุ่งสุงสิงกับใครงั้นตัวละครหลักเรื่องนี้ก็จะมีอยู่แค่2คนนี้กับตัวละครแวดล้อมแต่ตัวละครแวดล้อมที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยคือน้องกันอัตภัณฑ์นะครับน้องกันอัตภัณฑ์เนี่ยเล่นเป็นน้องชายของปอนในเรื่องซึ่งกันอัตภัณฑ์พูดเลยแบบนี่คือบทที่แบบท้าทายกับแสดงเขาอีกแล้วแต่เชื่อว่าไม่เกินฝีมือเขาแน่นอนแล้วมันเหมาะกับเขามากคือถ้านึกถึงใครใน GMTV ที่จะเล่นบทแบบนี้ได้อะเรานึกออกไม่กี่คนและหนึ่งในนั้นคือกันอัตภัณฑ์พูดเลยว่านี่เข้าชิงรางวัลอีกแน่นอนด้วยเรื่องนี้นะครับผมไม่พลาดคือเล่นเป็นเหมือนกับเด็กที่แบบมีเราไม่แน่ใจว่าใช้คำว่าอะไรนะแต่อาจจะเป็นเหมือนมีปัญหาทางเกี่ยวกับระบบประสาทหรือระบบความคิดนิดหน่อยแต่ที่แน่คือเขามีเซนส์พิเศษและมีสัมผัสพิเศษในการที่จะรู้หรือเห็นได้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นต่อไปคืออะไรแล้วมันจะชอบผมมันน่ากลัวมันโหดมากตอนที่แบบทุกคนแกคือคนตายแกคือคนที่ฆ่าคนอื่นคือแบบเป็นแบบโหนี่คือแบบน้องกันอะคือแบบเหมือนเราเห็นแบบ powerful ของความการแสดงของน้องอะแล้วมันลงไปอยู่ในตัวละครตัวนี้คือแบบโหดมากแล้วทำให้เรื่องมันยิ่งน่าดูขึ้นไปอีกนะครับผมพูดเลยเรื่องนี้ก็ด้วยความเป็นธีมของมันก็น่าดูอยู่แล้วด้วยความที่แบบคุณจะทำยังไงในเมื่อคุณมีแบบชะตากรรมแบบนี้คุณจะแก้มันยังไงใครจะเป็นคนช่วยคุณเดย์กับนายต้องเจอกันแบบไหนและแม้กระทั่งในไพลอตเขาเจอกันแล้วนะชีวิตก็ดูจะชิบหายวายวอดอยู่ดีนะครับดูจะตายอยู่ดีลิฟต์ตกมาพื้นถล่มคือแบบโอ้โหอะไรจะขนาดนั้นก็เลยคิดว่าเป็นเรื่องที่อีกเรื่องนึงที่น่าดูมากน่าติดตามมากๆโอเคส่วนจะรีแอคหรือเปล่ารอดูนะครับผมไม่แน่ว่าช่วงนั้นมันเข้ามากี่เรื่องนะครับผมแต่พี่น้องกันเล่นอยากรีแอคมากเลยยังไงก็ต้องรีแอคเรื่องนี้โอเคครับเรื่องที่3นะครับผมเรื่องที่3นี่ลูกชายนะฮะน้องนิวนะครับผมมากับมุกวรณิตแล้วก็แพทนะคะแล้วก็อีกคนหนึ่งที่นักแสดงใหม่ของ GMTV นะครับแต่เป็นนักแสดงที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่แล้วนั่นคือบุญนั่นเอง4คนมาอยู่ในเรื่องเดียวกันนะครับผมกับชื่อเรื่องว่าเพื่อนสนิทพิษสหายนะฮะโอเคก็แพทกับมุกเนี่ยเขาเปิดตัวมาในมุมของการเป็นสาวเป็น introvert เป็นแบบ social introvert มุกเนี่ยเขาไม่ค่อยยุ่งกับใครนู่นนี่นั่นจนได้เจอแพทเขารู้สึกเขามีเพื่อนสนิทมากขึ้นมีเพื่อนที่อยู่ด้วยกันได้ไปจอยชีวิตด้วยกันแต่แพทเนี่ยกลับเกลียดมุกมากในเรื่องแล้วพยายามจะแบบว่าเหมือนมุกเนี่ยก็เป็นสาวโซเชียลแล้วก็เป็นคนติดตามเยอะมุกเองก็ช่วยให้แพทเนี่ยมีชื่อเสียงขึ้นมาแต่ในเรื่องเนี่ยแพทค่อนข้างที่จะแบบเริ่มอิจฉามุกเริ่มไม่อยากแบบเริ่มเกลียดมุกก็เลยพยายามจะหาทางทำลายมุกโดยการให้แฟนของตัวเองไปจีบมุกแล้วก็เหมือนกับว่าทำอะไรแบบวางแผนไม่ดีบางอย่างซึ่งแฟนของเขาก็คือตัวของนิวนั่นเองซึ่งนิวเนี่ยก็ไปจีบมุกจนจีบติดแต่ก็ดันเกิดเป็นความรักขึ้นมานะครับผมจนสุดท้ายเขาก็ไม่กล้าที่จะทำหรือทำร้ายตัวของมุกเหมือนกันซึ่งคนที่คอยเตือนมุกอยู่ตลอดเวลานั่นคือเพื่อนของเขานั่นคือบุญทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันเป็นความสัมพันธ์แบบโอ้โหมันแซ่บอะมันอารมณ์แบบคนนึงส่งอีกคนนึงไปทางไรอีกคนนึงก็จะปกป้องเพื่อนก็เข้าไปยุ่งกับเกมนี้แต่คนที่น่ากลัวที่สุดคือแพทนะครับแล้วมันในฉากตอนท้ายนี่คือแพทถือมีดด้วยคือแบบจะฆ่าเพื่อนคือเราเลยไม่รู้ว่าเรื่องเนี้ยมันจะจบแบบไหนแต่ที่แน่คือน้องนิวเราควง2จ้ะ แซ่บเวอร์เรื่องนี้คือแบบมีความดักนิดนึงแล้วก็แบบเลิฟซีนก็ไม่ธรรมดานะครับผมรวมถึงความแบบมีความเพื่อนที่เกลียดกันมีความเฉื่อยกันมันจะลงคล้ายๆซีรีส์ช่วง 3-4 ปีก่อนอันนี้จะมีซีรีส์คล้ายๆกันของค่ายหนึ่งจะมีอารมณ์แบบว่าเพื่อนเกลียดเพื่อนอะไรเงี้ยเราว่ามันก็น่าสนใจดีนะในบทแบบนี้แต่เราไม่แน่ใจว่ามันจะเวิร์กไหมหรือมันจะค่อนข้างจะเก่าไปแล้วไหมแต่สำหรับเรานะรู้สึกว่าตัวแพทเทิร์นหรือตัวเรื่องที่เห็นเนี่ยรู้สึกว่ามันมีอะไรที่น่าเล่นได้อีกเยอะเพราะว่ามันจะเหมือนกับแบบมันจะเป็นเรื่องของความไว้ใจความไม่ไว้ใจรวมถึงเรื่องของเพื่อนแล้วก็รวมถึงการส่งคนที่เรารักไปเป็นแฟนกับคนที่เราจะเกลียดหรือคนที่จะทำลายเขาอะมันมีอะไรที่มันเล่นได้เยอะแล้วเราไม่แน่ใจว่ามุกจะเทิร์นเป็นร้ายได้หรือเปล่าเมื่อต้องเจอเพื่อนแบบนี้หรือจะรับมือกับเพื่อนแบบนี้มันเป็นเรื่องที่น่าสนใจว่าเขาจะรับมือยังไงจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปอันนี้คือน่าติดตามนะครับผมเพราะฉะนั้นก็ต้องรอดูกับเรื่องนี้นะครับผมเพื่อนสนิทพิษสหายชอบกันตั้งชื่อมากคือคิดได้ไงอะเพื่อนสนิทมิตรสหายเปลี่ยนเป็นพิษสหายเก่งปะล่ะ
เก่งกราบคนตั้งชื่อจริงๆอ่ะรอดูครับเรื่องนี้เป็นยังไงนะครับผมรอติดตามได้เลยโอเคแต่เรื่องนี้ปกติไม่ค่อยเหมาะกับtype ช่องพี่เท่าไหร่อาจจะไม่ react นะครับผมแม้จะเป็นลูกชายเล่นก็ตามโอเคเรื่องที่4นะครับผมเรื่องที่4นี่ก็โหเปิดตัวมาหวือหวามากว้าวมากแต่ละคนนี่กรี๊ดกราดกันสนั่นมากในฮอนะครับผมนั่นคือสายรหัสเทวดาก็ชื่อภาษาอังกฤษคือ perfect 10 listeners นะครับผมก็ได้ผู้กำกับคือพี่นิวพี่นิวก็จะถนัดอะไรแบบนี้แล้วเพราะเรื่องนี้นักแสดงเยอะมากเอามาครึ่งค่าย JMTV พูดอย่างนี้ดีกว่าเด็ก100 คนเอามาสัก50 คนแล้วมาเล่นเรื่องนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือนักแสดงอัดแน่นมากแต่ก็เหมาะกับสไตล์ของนิวนะครับผมศิวัตรที่เขาเป็นคนกำกับเรื่อง VR คือเขาอยู่กับเรื่องที่มีเด็กเยอะๆมาหลายเรื่องแล้วทำให้เขาค่อนข้างจะมีสกิลในการคอนโทรลเด็กๆเรียกว่าจับปูใส่กระด้งแล้วกันหรือคอนโทรลเด็กๆได้ดีเพราะฉะนั้นและเขาเป็นคนที่มีเราเชื่อว่าเขาเป็นคนหนึ่งที่เป็นผู้กำกับที่มีวิสัยทัศน์ในการที่จะดึงมีความสามารถในการจะดึงความสามารถบางอย่างที่เด็กๆไม่รู้ตัวว่าตัวเองมีดึงออกมาได้และ2คือเขาสามารถทำให้เด็กคนนั้นชายขึ้นมาได้เราว่าสกิลตัวนี้เป็นสกิลที่สำคัญของผู้กำกับคนนี้นะฮะเพราะเราสึกว่าอะไรเด็กคนไหนที่ไปอยู่ในมือของนิวเนี่ยเราจะเห็นมุมอีกมุมนึงแล้วเราก็จะรักเขาในอีกมุมนึงเราจะเห็นความมีเสน่ห์ของเขาเพิ่มมากขึ้นเราเชื่อว่าการที่เขามากำกับเรื่องนี้มันจะช่วยเสริมเสน่ห์ของน้องๆที่หลายๆคนในเรื่องนี้ขึ้นมาแบบเยอะแน่ๆซึ่งในเรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องของสายรหัสนะครับผมเป็นเหมือนพี่น้องพี่รหัสกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นแบบรหัสกันแล้วรหัสนี้จะแบบว่าจะมีแต่ละรหัสก็จะมีเรื่องราวแต่ละสายรหัสที่ไม่เหมือนกันนะฮะแต่เขาจะมาจากนิยายหลักๆคือนิยายของจิตติเรนนะครับผมซึ่งเอามาใช้เนี่ยก็จะเป็นของเรื่องของวิศวกรรมประสาทนะครับผมวิศวกรรมไฟฟ้าแล้วก็โยธา3เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่เป็นนิยายขึ้นหิ่งของจิตติเรนเป็นนิยายที่ดังมากๆในสมัยน่าจะหลายปีที่แล้วมากกว่า5 ปีที่แล้วแต่จริงๆแล้วว่า JMTV น่าจะได้เรื่องนี้มานานมากแล้วแหละแต่ยังหาคนที่เหมาะสมกับตัวนิยายไม่ได้อะไรเงี้ยจนสุดท้ายก็มาเป็นปีนี้นะครับผมก็คือ JMTV Part 2 2024นั่นเองก็คือได้นักแสดง3คู่หลักก็คือวิศวกรรมประสาทเนี่ยเราจะได้เป็นตัวของฟอสกับบุ๊กนะครับผมวิศวกรรมไฟฟ้าเป็นตัวจูเนียร์กับมาร์คแล้วก็วิศวกรรมโยธาเนี่ยจะเป็นตัวของเพิร์ทกับชิมอนก็จะเป็น3คู่นะครับผมซึ่งแต่ละคนก็จะมีธีมความเป็นเทวดาหรือสายรหัสหรือกลุ่มเทวดาที่ไม่เหมือนกันนะฮะเทวดาสายโหดก็จะเป็นพี่ฟอสเทวดาสายลึกลับก็จะเป็นพี่เพิร์ทนะครับผมหรือเทวดาสายแบบว่าอาภัพ ก็จะเป็นน้องมาร์กนั่นเองนะครับผมก็จะมีเรื่องราวที่3คู่นี้ต้องมาเกี่ยวกันแต่ได้ยินว่ามันจะไม่ใช่มันจะไม่ใช่เรื่องที่มาปนกันหรือ cross กันขนาดนั้นเหมือนแบบ VR แต่มันจะเป็นแบ่งกันไปเลยจำนวนตอน3คู่ไปเลยนะครับผมเล่นกันแบบโอ้โห19 คนแบ่งเป็น3คู่แล้วก็มีหลายๆคู่เสริมในนั้นด้วยว่าน่าจะมีคู่คู่รองด้วยนะก็แบ่งหลายคู่ก็3คู่เรียงกันไปเลยเหมือนเป็นซีรีส์เซตยาวกันไปเลยฮะดูกันไปเลยน่าจะรู้สึกว่าจะ36 ตอนไหมประมาณว่าเรื่องละ12 ตอนแล้วก็ดูกันไปยาวๆนะครับผมก็36 ตอนก็ฉายกันไปเลย9 เดือนอะไรเงี้ยประมาณนี้คือจำไม่ได้ตัวเลขใครจำได้มาคอร์เรคให้หน่อยแล้วกันรู้สึกว่ายาวมากคือเป็นแบบซีรีส์เซ็ตก็12 ตอน12 ตอน12 ตอนยาวไปเลยนะครับ36 ตอนคือเรื่องนี้พูดเลยยิงยาวทั้งปีใครดูเรื่องนี้ก็ดูกันเลยไป9 เดือนนะฮะก็ถือว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจมากๆแล้วก็เธอฟอสบุ๊กเพอร์ชิมอนจูเนียร์มาคือน่าดูมากทุกเรื่องเลยและตอนที่ดูตัวอย่างคือเลิฟมากรักมากเป็นอีกเรื่องนึงที่ปักไว้เลยว่าต้องดูแน่นอนนะฮะ36 ตอน36 วีค9 เดือนฉันก็รอไม่ธรรมดาโอเคเรื่องต่อมานะครับผมเป็น GL เป็น GL เรื่องนึงที่เราอยากดูมากตั้งแต่เห็นไพลอตออกมานะครับผมเขาเป็นเรื่องชื่อว่ารักของเรา Us นะครับเขาบอกเป็นนิยายขายดีของเจ้าปลาน้อยซึ่งเรื่อง Us เนี่ยนำแสดงนำโดยนะครับผมน้องซิงนะครับเอมี่นะครับผมแล้วก็น้องบอนนี่ซึ่ง3 คนนี้เนี่ยความสัมพันธ์มันจะมีความซับซ้อนกันนิดนึงตรงที่ว่าตัวของซิงในเรื่องนี้ชื่อกวีนะครับผมซึ่งกวีเนี่ยเขาจะเป็นคนที่เขาชอบแพมและเขาก็ไปให้คนที่ชื่อดอกรักเนี่ยเป็นเพื่อนเขาเนี่ยวาดภาพไปให้แพมทุกวันซึ่งแพมก็ชอบภาพวาดนั้นมากแล้วก็รู้สึกว่ารักคนที่วาดภาพนี้ก็เลยคิดว่าเขารักกับกวีก็เลยเหมือนกับตกลงเป็นแฟนกันแต่พอเขาพบกันไปกลายเป็นว่าตัวเขาเองเนี่ยไม่รู้แล้วว่ากวีไม่ได้วาดภาพนี้แล้วที่เขารักไม่ใช่รักกวีแต่เขารักคนที่วาดภาพนี้ซึ่งคนที่วาดภาพนี้คือน้องดอกรักนั่นเองแล้วเขาก็ตามหาจนเจอน้องในไพลอตเนาะแล้วก็ตกลงที่จะคบกับดอกรักนะครับผมเพราะรู้สึกว่าเขาไม่ได้รัก
แค่ภาพที่ว่าแหละแต่เขารู้สึกรักคนที่คอยเหมือนอยู่ข้างๆเขามาตลอดโดยที่เขาไม่รู้เหมือนจะรู้ตัวว่ามีใครอยู่ข้างๆแต่เขาคิดว่าเป็นคนอื่นแต่สุดท้ายพอเขารู้เป็นดอกรักเขาก็ชอบดอกรักเราไม่ได้อ่านนิยายนะครับไม่รู้ว่าเรื่องราวเป็นยังไงแต่เห็นจากไพลอตเนี่ยน่าจะประมาณนี้นะครับผมซึ่งความสัมพันธ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยก็คือเป็นความสัมพันธ์ของการที่เพื่อนแอบชอบเพื่อนคนสนิทแอบชอบคนสนิทคนรู้จักแอบชอบคนรู้จักเพราะฉะนั้นเป็นความสัมพันธ์แบบหลบๆซ่อนๆแต่ความหลบๆซ่อนๆตัวนี้เป็นความสัมพันธ์ที่น่าสนใจตรงที่ว่ามันเป็นเรื่องของคน3 คนแต่มันจะโฮเรื่องทั้งเรื่องได้ไว้อยู่โดยทำให้คนดูและตาตึงกับเรื่องนี้ได้ไงเราไม่แน่ใจว่ามันจะแบบเป็นแบบไหนแต่เรารู้สึกว่าพอเห็นไพลอตรู้สึกว่า3 คนเนี่ยโฮเรื่องอยู่แล้วเราก็อยากติดตามมากๆด้วยว่าแล้ว2 คนนี้ความสัมพันธ์จะเป็นแบบไหนมันจะดราม่ามากไหมความสัมพันธ์มันจะคบกันได้แบบไหนเราไม่อยากอ่านนิยายนะครับผมแต่รู้สึกว่าพอเป็นในเชิงของตัวละครการแสดงแล้วว่าการจอนิยายแบบตัวละครหลัก3 คนมาเล่าให้มันแบบสตรองตัวนักแสดงต้องเก่งมากๆแต่เราเชื่อมือของน้องเอมมี่มากๆเราเคยดูการแสดงของน้องเอมมี่แล้วว่าเอมมี่ทำได้บอนนี่เราบอนนี่เราไม่เคยเห็นการแสดงน้องนะแต่พอเราเห็นในไพลอตรู้สึกว่ามีเสน่ห์มากๆคือรู้สึกว่าพอ2 คนนี้อยู่ด้วยกันรู้สึกว่าเป็นคู่ที่แบบลงตัวดูแล้วแบบโหว้าวมากแล้วก็ชอบมากๆเลยก็เป็นอีกเรื่องนึงที่รู้สึกว่าอยากดูเป็นเรื่องนึงที่ปักหมุดเลยกับเรื่องอัสนะครับผมรักของเรารอติดตามแล้วกันครับเรื่องนี้อยากจะรู้เหมือนกันว่าพอเป็นเทรลเลอร์เต็มๆแล้วตัวเรื่องเต็มๆจะเป็นยังไงจะแบบว้าวขนาดนี้ไหมแล้วตัวนักแสดงเองจะแบบเก่งขึ้นกว่านี้เลยก็โหเล่นแล้วแบบยิ่งกว่านี้หรือเปล่าแค่นี้ก็รู้สึกว่าเก่งแล้วนะดูรู้สึกว่าชอบแล้วการแสดงของน้องทั้ง2 คนโอเคเรื่องต่อมานะผมเกี่ยวกับเรื่องมรดกนะครับผมมีการฆาตกรรมกันในตระกูลอะไรอย่างเงี้ยก็ชื่อเรื่องว่าน้องสาวหายนะนะฮะเรื่องนี้เนี่ยก็จะคล้ายๆกับมีความกลิ่นอายเหมือนด้วยรักและหักหลังผสมกับเรื่องของ The Players นะฮะผมที่เคยมีไปแล้วในตอนของ GMTV ก่อนหน้านั้นหลายๆปีซึ่งนักแสดงเนี่ยก็มีคล้ายๆเดิมจะมีความเป็นชิมอนนะครับผมมีฟลุกนะครับผมซึ่งฟลุกกวินเนี่ยเขาก็จะมาเป็นเหมือนกับแบบเป็นตำรวจอีกแล้วหรือป่ะรู้สึกจะเป็นตำรวจสายสืบนะครับผมแล้วก็มีชิมอนเข้ามาแล้วก็มีแสดงอย่างแจนนะครับผมแจนเฮก็คือเข้ามาเล่นด้วยรู้สึกว่าตัวละครมันจะมีความแบบน่าดูหลายคนมากมีลุคอย่างเงี้ยเข้ามานะครับผมมีเปเปอร์อย่างเงี้ยซึ่งรู้สึกว่ามันมีความช่วงชิงอะไรกันบางอย่างของตระกูลนี้แล้วก็ทำรู้สึกว่าตัวเรื่องมันมีความน่าสนใจในการที่แบบว่ามันมีความแบบซับซ้อนของการวางโครงเรื่องอยู่รวมถึงมันมีความอยากรู้ว่าไอการฆาตกรรมเนี่ยมันจะแบบขนาดไหนมันลึกฟีลลิ่งเหมือนเราดูเรื่องหนังฝรั่งที่ชื่อเรื่องว่า Knife ครับที่เหมือนใครฆ่าคนปู่ฟีลแบบนั้นแต่นี้มันจะเหมือนกับว่าน้องสาวคนนี้คือใครคือฆาตกรตัวจริงใครคือคนที่แบบอย่างหวังสมบัติเลยจะฆ่าทุกคนอะไรเงี้ยมันเป็นอะไรที่แบบน่าติดตามแล้วแต่ละคนที่มาเล่นคือแบบเธอไม่ธรรมดาเวอร์วังมากนะครับผมแต่ละคนคือแบบโหดมากน่ากลัวมากแล้วก็แบบใส่เต็มมากใส่อารมณ์เต็มที่มากๆรู้สึกว่าพอตอนช็อตสุดท้ายคือมันเป็นเรื่องของการหายไปของน้องสาวด้วยเนาะสืบว่าน้องสาวคนที่หายไปไหนแล้วตอนสุดท้ายคือมันมีผู้หญิงคนหนึ่งเห็นข้างหลังนั่นคือน้องสาวหรือเปล่าที่หายไปแต่เขาคือคนที่เป็นฆาตกรตัวจริงหรือเปล่าเขาไม่รู้ไงมันอาจได้ว่าน้องสาวหายนะก็ได้หรือน้องสาวหายนะก็ได้คนคิดชื่อเก่งแล้วกราบมากๆการหายไปของน้องสาวแต่ชื่อเรื่องน้องสาวหายนะหรือน้องสาวหายนะอ่านได้หมดเลยอ่านแบบไหนก็ได้เพราะคนที่หายไปอาจจะเป็นตัวหายนะก็ได้ใครจะไปรู้ เป็นอีกเรื่องนึงนะติดตามมากๆครับรอดูกันเลยเรื่องถัดมาโอ้โหเรื่องนี้ขอกรี๊ดไปก่อนนะคะกรี๊ดนำแบบกรี๊ดเลยขอกรี๊ดเลยแต่กรี๊ดไม่เป็นแต่พูดเลยว่าเรื่องนี้ต้องกรี๊ดเธอวิลเลียมเอสวิลเลียมใครก็ได้พอเหอะมาเหอะเรื่องนี้นะฮะ Tempo the Series นะฮะการเข้ามาเจอกันของไลแคนนะครับผมกับน้องเอสนะครับนักว่ายน้ำฉันปักหมุดเลยเรื่องนี้ปักไปเลยนะครับว่าเรื่องนี้แบบมันมาแน่นอนวิลเลียมเอสวิลเลียมไม่รู้แหละโพเนี่ยมันก็ดูแหละว่าถ้าดูจากภายนอกก็เหมือนกับเอสวิลเลียมแหละเนาะพี่กับน้องอะไรเงี้ยแต่พอเขาปล่อยไพลอตมามันไม่ใช่ว่ะมันเป็นวิลเลียมเอสแต่ถ้าใครรู้จักนิสัยของ FCD เขาจะมีความเป็นผู้หญิงสูงนะครับเขาจะมีความเป็นแบบเคยดูรายการที่เขาสัมภาษณ์หลายรายการแล้วเขาจะมีความเป็นผู้หญิงสูงมีความเรียบร้อยมีความ introvert มีความอยู่กับคนเดียวเก็บตัวเพราะฉะนั้นมันช่างเหมาะกับคาแรคเตอร์เรื่องนี้มากๆนั่นคือเรื่อง Tempo มันคือหนุ่มตกงานหนุ่มที่หางานแล้วก็มองหาความสำเร็จในชีวิตเป็นหนุ่มออฟฟิศนะครับผมแล้วก็มีความสามารถทางการถ่ายรูปแล้วเขาก็ต้องเห็นแบบว่าหนุ่มไอดอลในวงไม่ชื่อไรในเรื่องไม่ชื่อไรแค่นะคะแต่ในเรื่องจะเป็นแบบว่าไรแค่เนี่ยเขาประสบความสำเร็จนู่นนี่นั่นนะคะแล้วก็มองดูว่าคนอื่นเขาประสบความสำเร็จแต่เราเนี่ยกลับเป็นคนที่ยังไม่ประสบความสำเร็จเลยแต่วันนึงกลับได้มีโอกาสได้ถือกล้องเข้าไปทำสารคดี
การปิดวงนี้นะครับผมเพราะวงนี้อีก2 เดือนจะปิดแล้วเพราะว่าคนที่เป็นศิลปินหลักของวงเนี่ยในเรื่องเนี่ยก็คือน้องวิลเลียมเนี่ยเขาจะต้องไปเดบิวต์ที่เกาหลีแล้วมีประโยชน์หนึ่งที่ชอบมากๆเลยคือบอกว่าพวกเนี่ยไอดอลคนที่เหลือเนี่ย3-4 คนเนี่ยเขารู้ตัวอยู่แล้วว่าเขาแพ้ในเกมนี้และคนนี้คือผู้ชนะสุดท้ายเขาก็ต้องไปอยู่ดีแล้วคนที่ชนะก็คือจะได้ไปต่อและมันช่างคล้องกับตัวละครอย่างเอสในเรื่องว่าเขากำลังเทียบอยู่ดีว่าเขาชนะหรือเขาแพ้เขาเป็นผู้แพ้ในสังคมในความรู้สึกของเขาแต่เขาก็เห็นว่าคนชนะอยู่ตรงหน้าเนี่ยกับไม่ได้อยากไปเกาหลีจริงๆแล้วมันถึงไม่อยากไปเพราะอะไรต้องไปติดตามต่อในเรื่องแต่ที่แน่พอพี่เอ็กซ์เนี่ยเข้าไปเป็นตากล้องเนี่ยติดตามสารคดีเนี่ยก็เกิดความรักขึ้นกับน้องนะครับผมในเรื่องนั่นคือน้องวิลเลียมส์พอมันเกิดความรักขึ้นเนี่ยมันเป็นความรักระหว่างไอดอลกับตากล้องแล้วมันก็เป็นความรักที่คนอาจจะยังรู้ไม่ได้เปิดเผยไม่ได้ก็ต้องคีประยะห่างกัน5 เมตรแต่ในเรื่องเนี่ยเขาไม่อยากคีบ5 เมตรเขาจะคีบแค่5 เซนทั้งหมดทั้งมวลต้องไปรอดูเรื่องจริงว่าเป็นยังไงแต่แน่นี่คือความท้าทายใหม่ของไลแคนละกันเรารู้ว่าน้องร้องเพลงเก่งมากการแสดงเก่งมากบนเวทีอะไรเนี่ยเก่งมากร้องเล่นเต้นเนี่ยเก่งมากแต่การแสดงมันคือความท้าทายใหม่ของน้องๆนะว่าน้องแสดงแล้วเป็นยังไงเพราะน้องๆเล่นทุกคนเลยแล้วน่าจะมีบทบาทหลายๆทุกคนด้วยนะครับผมแต่ที่แน่วิลเลียมก็แสดงเรื่องนี้เหมือนกันแล้วก็น่าเป็นการแสดงเรื่องแรกของวิลเลียมเพราะฉะนั้นเราจะเห็นอะไรแปลกใหม่มากในเรื่องนี้เพราะทุกคนเหมือนจะเป็นเฟรชหมดเลยสำหรับการแสดงรวมถึงเอสด้วยเอสก็คือขึ้นมาเป็นบทหลักเรื่องแรกนะครับผมฉะนั้นเรื่องนี้มันน่าติดตามหลายๆอย่างเพราะว่าการแสดงเนี่ยเดี๋ยวน้องๆเขาต้องไปฝึกเอาแต่เสน่ห์ที่สิ่งสำคัญและเคมีคือสิ่งสำคัญและเคมีของเอสกับวิลเลียมคือแบบจึ้งมากมันปั๊วมันปังมากมันแบบมุสาวาปังคือแบบมันปึ้งมันเอาเรื่องอยู่คือมันรู้สึกว่าโหเห็นแล้วแบบเธอต้องหลงรักเขาถ้าเธอดูไพลอตเธอต้องแบบว่าชอบเขาทั้ง2 คนนะวิลเลียมวิลเลียมไม่ติดเลยใครก็ได้แต่ในเรื่องเนี่ยจะเหมือนจะเหมือนวิลเลียมมากกว่าแล้วตัวพอเขาเป็นเหมือนวิลเลียมเนี่ยเขาก็ดูตัวเล็กตัวน้อยลงเขาดูเป็นคนขี้เขินถ้าเปรียบเทียบจะเหมือนถ้าใครดูเรื่องแค่ขี้แกงเหมือนตอนนี้จะเหมือนเป็นพระเอกสไตล์แบบนั้นคือแบบพระเอกขี้เขินโดนแบบว่าน้องจีบน้องรุกแล้วแบบตัวเองไปต่อไม่ถูกอะไรแบบเนี้ยแต่ในเรื่องเนี่ยเขาจะมีความตัวเล็กตัวน้อยกว่านะเขาจะเป็นตัวเล็กตัวน้อยซึ่งมันทำให้มันแบบฟีลลิ่งเหมือนแบบมันเติมเต็มความฝันกับฉันมากเพราะว่าอะไรเราแบบอายุเยอะแล้วไงเราก็แอบชอบเราก็ชอบเด็กอะไรเงี้ยแล้วเด็กก็เหมือนกับแบบมาเติมเต็มใจเราเหมือนอารมณ์แบบเนาะฟีลลิ่งแบบว่าพี่ชอบน้องแต่น้องจะรุกพี่นะอะไรแบบนั้นซึ่งแบบมันน่าดูมากเดี๋ยวฉันพูดเลยว่าเรื่องนี้ไม่เป็นเพลงประกอบซีรีส์แน่นอนแล้วเพลงประกอบซีรีส์มันต้องปังมันต้องเลิศมันต้องเพราะวิลเลียมเนี่ยโวคอลเพลงเนี่ยเขาร้องลัดเข้าไปแล้วยังพอขนาดไหนแล้วเรื่องนี้จะพอขนาดไหนแล้วจะมีเพลงของไลแคนอีกมันต้องแบบโอ้โหโดยรวมแล้วว่ามูดโทนครบมากมีทั้งเพลงมีทั้งหลายๆอย่างหลายๆองค์ประกอบจะช่วยส่งให้เรื่องนี้แบบไปไกลแน่นอนคิดว่าเรื่องนี้ฉันปักไว้เลยว่าอาจจะเป็นซีรีส์ที่กำเนิดคู่ใหม่ที่ดังของ GMTV นะครับผมปักหมุดไว้เลยเชื่อมากว่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับกับ Tempo the Series เนาะไลแคนกับ Sไม่ติดอะไรเนาะชอบที่เขาสัมภาษณ์เนาะว่าคือในทีเนี่ยเขาบอกว่าพอรู้ว่าเป็นวิลเลียมเนี่ยก็ไม่ติดอะไรนะครับแฮชแท็กไม่ติดอะไรขึ้นเทรนด์เลยจ้ะรอติดตามเรื่องนี้ได้ครับผม Tempo the Series นะครับผมยังไงเรื่องนี้พี่แฮม react แน่นอนไม่พลาด1,000,000%นะฮะโอเคเรื่องต่อไปนะครับผมเรื่อง Break Up ครับผมของภาพดีทวีสุขBreak Up เนี่ยนำแสดงโดยพี่ออฟนะครับที่รักของเรานั่นเองพี่ออฟผู้น่ารักของเรานะครับผมเป็นนักแสดงนำคู่กับโจลินนะครับโอ้โหการมาโคจรพบกันครั้งนี้น่าดูมากๆโจลินก็แบบสวยในเรื่องคือน่ารักแล้วตัวจริงโจลินก็สวยมากแล้วพออยู่กับพี่ออฟคือแบบเข้ากันพอดูตอนดูไพลอตนะครับผมโจลินอ่านว่าเจริญนะอ่านว่าโจลินซึ่งตัวของโจลินเนี่ยเขามาจากโฟอีฟเนาะเราก็จะไม่ค่อยได้เห็นการแสดงของโจลินแบบเท่าไหร่แล้วทีนี้น่าจะเป็นเรื่องแรกของ GMTV นะครับผมแล้วก็เล่นกับพี่ออฟแล้วก็จะมีพี่กอจิคนหนึ่งซึ่งในเรื่องมันจะเป็นเรื่องของการที่บริษัทนึงเนี่ยช่วยคนเขาเลิกกันทำให้คนเขาเลิกกันนี่เป็นหน้าที่ของเราแต่คู่แข่งของเขาก็น่ากลัวเหมือนกันนะเขาเป็นบริษัทที่เป็นคนรักกันไม่ธรรมดาซึ่งความน่ารักเนี่ยเราพูดไม่ได้ว่าเรื่องนี้มันจะมีธีมประมาณไหนแต่ถ้าจากปานเปิดไพลอตมาความน่าสนใจของมันคือบริษัทที่ทำให้คนเลิกกันแต่ถ้าตัวของพนักงานเอง
อินกับความรักขึ้นมามันจะเป็นยังไงถ้าตัวของพนักงานบริษัทหรือคนที่ทำงานเกี่ยวกับทำให้คนเลิกกันกับมีความรักมันจะเป็นยังไงต่อไปมันจะอยากทำให้คนเลิกกันอีกไหมอันนี้คือสิ่งที่เรื่องอยากจะเล่าแล้วว่ามันมีความน่าสนใจอยู่เยอะๆเลยแล้วมันน่าจะมีความแบบทำให้คนเลิกกันในคดีที่มันยากขึ้นเรื่อยๆในเคสที่มันยากขึ้นเรื่อยๆแล้วไปเกี่ยวพันกับอะไรหรือเปล่าต้องวิ่งหนีหรือเปล่าต้องทำอะไรหรือเปล่าซึ่งมันตลกโปกฮาหรือเปล่าอะไรเงี้ยซึ่งตรงเนี้ยคือสิ่งที่แบบรอดูนะผมว่าจะน่าสนใจขนาดไหนในไพลอตเดี๋ยวดูแบบมันเป็นเห็นแค่เคสเดียวแล้วมันบอกอะไรมากไม่ได้เลยนะครับผมคิดว่ามันน่าจะมีอะไรที่มันน่าสนใจเยอะกว่านี้ต้องรอดูเทเลอร์ตัวเต็มๆซึ่งจะตามมาในอนาคตนะฮะแต่แค่เนี้ยพี่ออฟเล่นโจลินเล่นแค่นี้ก็น่าสนใจแล้วนะฮะกับการเล่นเรื่องนี้คือเรื่อง break up นั่นเองเอาปักหมุดกันไปได้เลยใครชอบพี่ออฟนะครับผมรอติดตามได้เลยโอเคเรื่องต่อมานะครับผมอันนี้ก็คืองานมาจากวาบิซาบิเนาะวันนี้วาบิซาบิเขาก็น้องๆหลายคนจากวาบิก็คือย้ายไปอยู่ใน GMTV ไม่ว่าจะเป็นบุญเปรมซันต้าแล้วเขาก็เล่นในเรื่องนี้ด้วยนะนั่นคือเรื่อง Revamp Under Story นั่นเองซึ่งมันคือเรื่องที่มาจากแวมไพร์เดิมนั่นแหละของวาบิซาบิเราเคยดู Pilot Trailer ไปแล้วตั้งแต่นานแหละก่อนหน้านี้ก็เรียก Pilot ไปแล้วซึ่งตัวไพลอตเนี่ยมันจะเป็นไพลอตที่เป็นเรื่องราวของแวมไพร์บ้านแวมไพร์ตระกูลหนึ่งซึ่งเป็นทายาทคนสุดท้ายของตระกูลแวมไพร์อะไรแบบนี้บลาบลาบลานะครับผมแล้วก็มีคนที่แบบว่าสนใจเรื่องลี้ลับอย่างน้องเปรมเข้าไปในบ้านนี้แล้วก็เจอพี่บุญที่เป็นแวมไพร์นะครับผมแล้วก็ต้องมีเรื่องมาเกี่ยวพันกันแล้วก็จะมีเรื่องของตัวร้ายที่ไม่หวังดีกับบ้านนี้นะฮะผมแล้วก็มีเรื่องของพวกแบบสมุนค่ารับใช้ของพี่บุญนะครับผมที่อยู่ในบ้านหลังนี้ก็พูดง่ายๆคือเรื่องนี้ผู้ชายหล่อมายืนเรียงๆกันแล้วก็เป็นแวมไพร์ฟีลลิ่งแบบนั้นนะครับแต่ยังไม่แน่ใจว่าตัวเรื่องมันจะเป็นแบบไหนเพราะในภาพไพลอตมันไม่บอกอะไรเลยมันบอกแค่ว่าจะเป็นธีมแวมไพร์เป็นเรื่องของตระกูลรักษาความเป็นตระกูลเอาไว้ตระกูลการถูกทำลายหรือเปล่ามีคนไม่หวังดีหรือเปล่าซึ่งตัวละครที่เป็นคนไม่หวังดีเรื่องเนี่ยก็ถูกเล่นโดยน้องเคนะครับผมเคยาเวนส์นั่นเองก็คือน่าสนใจมากเคเล่นเป็นตัวร้ายที่ไรน่ากลัวทุกทีแล้วโหดมากแล้วก็เล่นโหดมากรวมถึงนักแสดงคนอื่นเนาะน้องมาร์คนี่คือลุคแบบนิ่งๆคุณชายมีความเป็นแวมไพร์อยู่แล้วในตัวน้องเหมาะมากๆนะครับผมรวมถึงยังจะมีแบบว่าน้องสแตมที่เข้ามาจากทางวิวซาบิด้วยแล้วก็มีซันต้าคือแต่ละคนลุคแบบคุณชายแวมไพร์อยู่แล้วนะครับก็น่าจะเหมาะกับเรื่องนี้ซึ่งเรื่องนี้ก็พี่นิวศิวัตรกำกับเหมือนเดิมนะฮะต้องบอกว่าก็มีการเปลี่ยนนักแสดงสมทบไปจากไพลอตแรกเขาต้องเป็นนักแสดงของ GMTV เนาะแล้วก็หลายๆอย่างองค์ประกอบก็มีความเปลี่ยนไปเล็กน้อยเราคิดว่าน่าจะมีการปรับบทอะไรบางอย่างให้เหมาะสมกับทั้งช่องด้วยฉันก็รอติดตามชมแล้วกันว่าเรื่องจะเป็นยังไงแต่ที่แน่คือบุญเปรมเล่นเนี่ยมันน่าติดตามอยู่แล้วด้วยตัวของคู่นี้นะครับผมแล้วก็เป็นโปรเจกต์ใหม่ของเขาทั้งคู่ด้วยห่างหายตั้งแต่ตอนที่โอ้โหเชือกป่านรอมาหลายปีสุดท้ายก็มีเรื่องใหม่ครับผมคือเรื่องนี้ที่เป็นเรื่องของเขาทั้งคู่ก็ตัวเรื่องเนี่ยต้องรอติดตามแล้วเพราะเป็นบุญเปรมเนี่ยเรารู้สึกว่าตัวเรื่องมันก็จะมีน้ำหนักหลายๆอย่างที่เกี่ยวกับแวมไพร์ความน่าสนใจคงจะเป็นเรื่องของการที่ความชิงไหวชิงพริบกันในเรื่องแหละหรือการที่รักษาความเป็นตระกูลแวมไพร์ไว้อะไรเงี้ยซึ่งตัวรายอย่างพี่เคก็น่าทำให้เรื่องนี้มีสีสันมากขึ้นก็ต้องรอติดตามชมกันนะครับผมกับ Revamp Under Storyเรื่องต่อมาไม่พูดไม่ได้เลยครับผมเรื่องนี้เปิดตัวคู่ใหม่อีกแล้วนะครับกับแฟนที่ทันตแพทย์ส่วนใหญ่แนะนำแฟนที่ทันตแพทย์ส่วนใหญ่แนะนำมันคล้ายๆกันกับคำว่าฟันเนาะแฟนที่ทันตแพทย์ส่วนใหญ่แนะนำจริงๆเป็นแบบยาสีฟันที่ทันตแพทย์ส่วนใหญ่แนะนำอะไรอย่างงี้ป่ะแล้วก็เป็นแฟนที่ทันตแพทย์ส่วนใหญ่แนะนำนะครับเพราะอะไรเพราะเรื่องนี้มันคือคนที่เล่นน่ะก็คือน้องมาร์คกับน้องโอมจริงๆเราเห็นคู่นี้เขาขายคู่นี้ตั้งแต่ตอนคอนเสิร์ต Last Twilight แล้วเขาจะมีคู่เขาเป็นคู่ที่มาโชว์ด้วยกันแล้วก็จะมีความแบบหวานๆใส่กันในโชว์นั้นซึ่งตอนนี้เราเห็นแล้วรู้สึกว่าเคมีคู่นี้ดีมากพุ่งมากนะครับผมตัวของโอมเองนะครับเป็นเด็กผู้ชายน่ารักอยู่แล้วเป็นคนคิ้วนะครับผมแล้วเวลาอยู่กับมาร์คเขาทำให้รู้สึกตัวโอมเขามีความน่ารักขึ้นไปอีกแล้วรู้สึกว่ามาร์คเวลามองโอมก็มีการแพ้สายตาโอมเหมือนกันเขามีประโยชน์ที่เขาพูดว่าถ้าเขาเล่นเรื่องในสักเรื่องหนึ่งเขาจะรู้สึกว่าเขาต้องมองคนตรงหน้ารู้สึกว่าน่ารักและชอบได้แล้วเขาก็รู้สึกว่าโอมเนี่ยเหมาะมากๆกับเรื่องนี้ที่เขาเล่นด้วยเพราะเขารู้สึกว่าเขามองโอมแล้วรู้สึกว่าเขาเขินได้นะครับผมซึ่งโอมก็น่ารักจริงเรามองเรายังเขินเลยนะครับผมซึ่งพออยู่ด้วยกันในเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับความรักของคุณหมอกับเด็กนักเรียนนะครับนักศึกษาซึ่งตัวของนักศึกษาเนี่ยเปิดมาในไพลอตเนี่ยเขาจะเหมือนเขาเป็นแฟนกันแล้วเขามาเล่าเรื่องย้อนว่าเขารักกันได้ยังไงแล้วก็เล่าว่านักศึกษาคนนี้เขาแบบว่าเป็นเหมือนเอ็ดไอดอลเนาะเป็นเหมือนกับคนแบบว่าเป็นคอนเทนต์ครีเอเตอร์ทำคอนเทนต์ลงโซเชียลมีเดียนะครับผมเสร็จแล้วเนี่ยตัวเขาเองเนี่ยก็จะแบบมีการไลฟ์สดนู่นนี่นั่นแล้วเพอไปกินของแล้วฟันแตกฟันร้าวมาก็ต้องไปหาพี่หมอเพราะฟันผุหรือฟันมีปัญหาพี่หมอก็รักษาให้แต่พี่หมอไม่ได้สายธรรมดาสิพี่หมอก็อ่อยอยู่แล้วพี่หมอก็ตามจีบต่อเลยนะฮะโดยเราไม่รู้ว่าจริงๆแล้วพี่หมอตามจีบน้องเพราะอะไรแอบชอบน้องมาก่อนหรือเปล่าหรือเห็นครั้งแรกก็ชอบเลยเนี่ยเรื่องไม่ได้บอกนะครับผมแต่พอตามจีบน้องก็ชอบด้วยนะสิ
ก็เลยไม่พ้นนะครับผมก็ต้องแพ้ทางพี่หมอเพราะพี่หมอเขาก็ตามตื้อเอาเรื่องนะดูในไพลอตเนี่ยตามตื้อมาถึงแบบว่าตามมาถึงร้านที่น้องทำงานเสริมอ่ะก็คือแบบว่าน้องเป็นแบบบาริสต้าเนาะที่ร้านคาเฟ่อะไรเงี้ยแล้วตามมาถึงแบบว่าทำไมวันนี้ไม่ไปหาหมอก็เลยแบบว่าน่ารักอ่ะแล้วความคือเวลาดูมาร์คโมสัมภาษณ์อ่ะเขาแบบว่าเขาเขินกันจริงๆนะเขามีความแบบจ้องตาแล้วก็เขินแล้วก็อมยิ้มอะไรเงี้ยเป็นคู่หนึ่งที่สุดเคมีและเสน่ห์ดีมากๆน่าติดตามมาแล้วความที่อะไรจ๊ะมือที่3หรือคนที่จะเป็นก้างขวางคอในเรื่องนี้เขาก็เป็นหมอจริงๆก็คือหมอจิมนั่นเองคู่ต่อสู้เขาน่ากลัวมากหมอจิมอ่ะแล้วมาร์คคุณหมอฟันจะอะไรไปสู้ต้องรอดูในเรื่องแต่คุณหมอจิมในเรื่องเขาไม่ใช่หมอเนาะเขาจะเป็นเหมือนกับหัวหน้าร้านที่ตัวของโอมเขาไปทำงานด้วยนะครับผมก็ต้องรอดูว่าจะเป็นยังไงเนื้อเรื่องจะสนุกขนาดแค่ไหนแต่ก็เป็นนักแสดงหลักๆที่มาจากทางไลฟ์ทวายไลท์หมดเลยนะครับผมก็เป็นเรื่องนึงที่น่าสนใจเขาเรียกว่าให้นิยามเรื่องนี้ว่า romantic therapy feel good นะครับผมก็คือดูแล้วมันจะ healing มันจะเยียวยาใจมันจะมีความสุขมันจะอมยิ้มระหว่างดูนะครับผมก็ต้องรอติดตามกับแฟนที่ทันตแพทย์ส่วนใหญ่แนะนำนะครับผมอันนี้คิดว่าปักไว้เลยว่าเรื่องนี้ก็ต้องดูแน่นอนแล้วก็อาจจะเป็นคู่ใหม่ที่แบบมีโอกาสดังสูงมากนะครับผมเพราะว่าเขาเคมีดีจริงๆแล้วก็ตัวมาร์คเองเขาแบบมีคนติดตามเยอะอยู่แล้วมีเสน่ห์อยู่แล้วด้วยนะครับการแสดงก็ดีมากๆนั้นเป็นอีกคู่หนึ่งที่แบบว่าสูสีมาเลยนะครับผมวิลเลียมมาร์คโอมคู่เนี้ยเพราะฉะนั้นมาร์คโอมเป็นอีกคู่หนึ่งที่น่าสนใจมากครับที่ต้องดูเลยพศนี้ว่า2024เนี่ยคู่นี้จะเป็นยังไงนะครับผมน่าติดตามมากล็อกเอาไว้เลยนะฮะคู่นี้โอเคอีกเรื่องหนึ่งนะครับผมนั่นคือเรื่อง Heart Killers ครับผม Heart Killers ครับผมคือพี่โจกำกับจะมีความฟีลลิ่งคล้ายๆกับ Only Friends อยู่ประมาณนึงผสมกับเรื่องของTill Will Be Free นะครับผมก็เป็นเรื่องที่พี่โจกำกับทั้งคู่แล้วก็จะมีเสน่ห์คล้ายๆกันผสมกันแต่แล้วเนี่ยคือเหมือนกับว่าถ้าสมมติว่าคุณต้องไปเป็นแบบว่าเขาจ้างให้ผมไปจีบนักฆ่าและนักฆ่าในเรื่องเนี่ยคนที่ไปตามจีบคือเป็นแบบช่างศักดิ์ซึ่งช่างศักดิ์เนี่ยจะแบบได้เป็นสายสืบของตำรวจนะครับผมเลยให้ไปตามจีบนักฆ่าแล้วเรื่องก็กลายเป็นว่าความสัมพันธ์ระหว่างนักฆ่ากับคนที่ไปแอบคนที่แบบต้องไปสืบเกี่ยวกับนักฆ่าแล้วก็ไปตามจีบนักฆ่ามันจะเป็นยังไงมันมีความสัมพันธ์ที่มันมีคอนฟ lict กันอยู่นะในเมื่อตั้งแต่ต้นแล้วเขามาเพื่อจะสืบและบอกให้ตำรวจไปจับคุณแต่ถ้ามันเกิดเป็นความรักขึ้นมามันจะเป็นยังไงและตัวของนักฆ่าเองจะยอมเปิดใจให้คนคนนี้เข้ามาในชีวิตหรอในเมื่อเขาเป็นนักฆ่าแค่บทแค่นี้มันก็ดูน่าสนใจแล้วใช่ปะมันรู้สึกว่ามันมีเรื่องอะไรให้เล่าเยอะให้เล่นเยอะหลายประเด็นมากรู้สึกว่าพี่โจชอบอะไรแบบนี้ชอบการที่มันมีความแบบขัดแย้งของทางอารมณ์ของตัวละครจะไปซ้ายหรือไปขวาดีตัวละครจะเป็นขาวเป็นดำไม่ได้ต้องมีความเป็นเทาๆแล้วตัวละครมันก็จะเหมือนกับแบบคิดไม่ออกว่าจะยังไงมันจะคิดกลับไปกลับมาหรือทำไปแบบนึงแต่ใจคิดอีกแบบนึงทำไปแล้วก็มาเสียใจทีหลังมันจะเล่นกับความรู้สึกตัวละครแบบนี้ซึ่งเป็นงานถนัดของพี่โจมากๆแล้วความพีคก็คือว่าได้เข้าตังเฟิร์สนะครับผมมาเล่นซึ่งก็มาจาก Only Friends มันก็จะมีธีมความรู้สึกคล้ายๆกันแต่ความหน้าใหม่นี่สิที่พี่โจไม่เคยเล่นกับเขาเลยนั่นคือจุงกับดังก็อยู่ในเรื่องนี้ด้วยเราเชื่อว่าถ้าจุงกับดังเล่นเนี่ยโอ้โหฝีมือการแสดงจะแบบพุ่งขึ้นไปอีกแล้วจะเห็นเสน่ห์อีกพี่ไม่เคยเห็นของจุงกับดังแน่นอนคือจุงเนี่ยเขามีซีรีส์ชายหญิงนะครับในเนี่ยเพิ่งปล่อยไปอยู่ช่วงนี้นะครับผมส่วนของดังเนี่ยเขาจะมีเรื่องของซัมเมอร์ไนท์แยกกันเล่นในที่สุดกลับมาคู่กันอีกแล้วในเรื่องนี้ซึ่งเป็นจุงกับดังส่วนเฟิร์สตังก็กลับมาเล่นคู่กันอีกในเรื่องนี้ก็เป็นการที่ทำให้2คนนี้มีผลงานในรูปแบบใหม่ๆให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันแปลกออกไปมันไม่ใช่แค่จิ้นกันเฉยๆแล้วมันจิ้นกันได้แต่มันจิ้นกันในรูปแบบใหม่ๆมันมีเสน่ห์มากขึ้นมันมีบทที่แตกต่างมากขึ้นรู้สึกว่ามันท้าทายการแสดงของน้องๆมากขึ้นแล้วทำให้น้องๆเก่งขึ้นด้วยรวมถึงเราจะได้เห็นการแสดงที่แบบว้าวเราจะได้เห็นอีกมุมหนึ่งที่เราไม่เคยเห็นของน้องว่าน้องทำได้ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยเรารู้สึกว่าเรื่องนี้จะทำให้เกิดสิ่งนั้นขึ้นมากับ The Heart Killers นะครับผมน่าติดตามมากรอดูได้เลยเรื่องแบบนี้มันจะแบบมีความแซ่บอยู่ในตัวอยู่แล้วเราคิดว่าตอนที่ไปถามเข้าตังกับเฟิร์สเขาบอกว่ามันเป็นรอมคอมนะฮะมันไม่ใช่เรื่องแบบดราม่าอะไรนี่บอกไม่เชื่อหรอกพี่ไม่เชื่อน้องหรอกรอมคอมของน้องก็บอกจะ Only Friends และสุดท้าย Only Friends เป็นไงนะโอ้โหแทบจะร้องไห้เอากันให้ตายสุดท้ายอันนี้คือแบบฉันไม่เชื่อแล้วอีกไม่เชื่ออีกแล้วว่าเป็นรอมคอมพี่โจ้กำกับไม่รอมคอมแน่นอนฉันว่ามันมีความโหดมันมีความดราม่าอยู่ในแน่นอนนะครับผมรอดูได้เลยกับ Heart Killersโอเคเราเดินทางมาไกลมากเนาะใกล้จะหมดละโอเคครับเราเดินทางมาถึง3เรื่องสุดท้ายครับเรื่องต่อไปคือเรื่องเกมทอยทรูมิติ Dark Dice เรื่องนี้เรารู้สึกว่าเราชอบมากๆเลยงานภาพดีอีกแล้วแล้วรู้สึกว่าเราคิดถึงเสน่ห์ของความเราดู Gifted the series ในสมัยก่อนรู้สึกว่าอยากจะให้อะไรที่มันเป็นแฟนตาซีแบบนี้กลับมาแล้วเป็นความแบบไซไฟแฟนตาซีที่มันดูแบบว้าวๆดูแบบว่า survivor เอาตัวรอด
มันมีความเชื่อเฉือนมีความแบบว่าถึงพริกถึงขิงอะไรบางอย่างซึ่งเราว่าเรื่องเนี้ยได้เลยนะนำแสดงโดยเจมินายนะครับผมแล้วก็มีน้องพรีนมาเล่นเป็นนางเอกความน่าสนใจคือมันน่าสนใจว่าเจมินายกับพรีนเป็นนางเอกคือคู่เนี่ยเขาเล่นกันน่ะเก่งมากๆอยู่แล้วเจมินายก็ขู่แบบน่าดูมากว่าเจมินายเล่นแต่องค์ประกอบแวดล้อมสิก็น่าดูเหมือนกันนะไม่ว่าเป็นน้องพร้อมน้องอั่งเปาแต่ละคนคือแบบเราว่าเป็นคนที่เล่นมีเสน่ห์เล่นและมีคาแรคเตอร์ที่ชัดแล้วได้คนเหล่านี้มาอยู่ในรวมกันในที่เดียวอะเรื่องนี้แบบโคตรน่าดูพูดเลยนะครับผมแล้วไม่มีความเป็นแบบเฮ้ยยูทอยเต่าเล่นเกมมีความแบบจูแมนจี้อะยูไปอยู่ในโลกไหนอะแล้วโลกนี้มันแบบมีการเหมือนกับว่าจ้างคุณให้ฆ่ากันเองด้วยเพื่อจะเอาเงินอะแล้วตกลงนี่มันเป็นแบบมันเป็นโลกของใครอะมันมีใครสร้างโลกนี้ขึ้นมาหรือมันเป็นโลกที่มนุษย์สร้างหรือเป็นโลกที่สิ่งที่เราเหนือธรรมชาติสร้างเราไม่รู้เลยอะนี่แหละคือความน่าสนใจของมันเพราะมีความไม่รู้เยอะมากๆและอย่างนึงคือพอเห็นไพลอตคือแบบเธอมันเป็นความแฟนตาซีไซไฟเซอร์ไวเวอร์ดราม่ามันปนกันหมดเลยเขาเป็นสไวว่าเป็นดราม่าพวกมันอยู่แล้วเพราะว่าเธอจะกล้าฆ่าเพื่อนเธอปะเธอจะยอมอยากจะมีชีวิตรอดจนที่จะปล่อยให้เพื่อนเธอตายปะคือมันเป็นแบบมันเล่นกับการใจมันเล่นกับใจคนเยอะครับผมฉะนั้นเรื่องนี้เป็นอีกเรื่องนึงที่แบบน่าดูและน้องๆแต่ละคนที่เอามาเลือกมาคือมีเสน่ห์มีความคาแรคเตอร์ชัดนะผมแล้วว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่แสดงโหดแน่นอนรอดูเลยเรื่องนี้น่าติดตามมากดักไดส์นะครับผมเรื่องรองสุดท้ายนะครับผมเพราะแฟนเก่าเปลี่ยนแปลงบ่อยเรื่องนี้กรี๊ดขึ้นมากรี๊ดขึ้นมากรี๊ดขึ้นมาเรื่องนี้ต้องกรี๊ดที่สุดครับเพราะว่าเหมือนจะเป็นคู่ใหม่แต่ว่าคือคู่เก่าที่คัมแบ็กนะครับนั่นคือคริสสิงโตนั่นเองเธอนี่คือคู่แรกของ GMTV หนึ่งในคู่เสาหลักเสาบ้านเสาเมืองเสาเอกที่ลงเสาให้กับ GMTV นะผมตั้งแต่เขาเล่นเรื่องโซตัสเขาก็ไม่คู่กันอีกเลยเขาไม่โคจรมาเจอกันอีกเลยนะผมตั้งแต่เล่นโซตัสนะแล้วเขาก็สิงโตก็เติบโตในหลายๆทางออกจากค่ายไปในที่สุดวันนี้เดินกลับมาแล้วกลับมาหาคริสใหม่แล้วกลับมาพร้อมซีรีส์ใหม่นะครับผมนั่นคือเรื่องเพราะแฟนเก่าเปลี่ยนแปลงบ่อยซึ่งตัวพล็อตถูกเขียนมาจากชีวิตของเขาทั้งคู่ด้วยหนุ่มนักข่าวที่อยู่ดีวันหนึ่งชีวิตมันตกอับมันตกต่ำลงมาเพราะไปทำเรื่องที่ไม่ดีไว้แล้วคนไม่เข้าใจในสิ่งที่เขาทำก็เลยกลายว่าชีวิตพลิกผันดันมาเจอกับหนุ่มโปรดิวเซอร์นะครับผมดีเรคเตอร์ผู้กำกับรายการที่บินกลับมาจากเมืองนอกเพื่อจะไปทำงานบริษัทนี้แล้วก็บอกว่าผมจะปั้นคุณให้กลับขึ้นมาดังใหม่ผ่านรายการที่เป็นนักข่าวชุมชนไปช่วยเหลือผู้คนแล้วพอมารู้ไปรู้มาที่เขากลับมาไม่ใช่เขากลับมาแกล้งเรานะตอนแรกคิดว่าเขามาแกล้งเราเพราะเห็นว่าเราตกต่ำเปล่าเขากลับมาและเลือกเราโดยเฉพาะเพื่อช่วยเหลือเราแล้วถ้ารู้แบบนี้แล้วจะไม่รักเขาหรอแล้วรักครั้งนี้มันไม่ใช่รักธรรมดาเพราะคนที่เขากลับมาเนี่ยนั้นเป็นแฟนเก่าไงเป็นคนที่เคยเป็นแฟนกันมาก่อนแล้วเคยเกลียดกันแล้วก็ทะเลาะกันไปเลิกกันไปแต่เขากลับมาเพราะเขาลืมเราไม่ได้เลยแล้วเขาเลยกลับมาช่วยเราแค่เขาพูดแค่นี้ข้อสัมพันธ์มันก็แบบเหมือนคือสิงโตแล้วว่าสิงโตเดินออกไปวันนึงเดินกลับมามันแบบถ่านไฟเก่ายังร้อนรอวันรื้อฟื้นหรือเปล่าเธอเป็นอีกเรื่องที่แบบแค่ไพลอตฉันก็รักแล้วแค่พล็อตเรื่องฉันก็เลิฟอะแล้วพอเป็นคู่นี้เธอพูดเลยว่าเรื่องนี้ปังโดยแบบไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับปักหมุดปังไปเลยดังแน่นอนและคู่นี้คือสิงโตกลับมาคือไม่ต้องรอความปังแค่กลับมาเล่นซีรีส์กันเขาประกาศไปแล้วครับพิริยาปาร์ตี้ again and again เพราะฉะนั้นน่ะเธอจะเจอกัน begin again แน่นอนนะครับผมกับพิริยาปาร์ตี้มิถุนายนนี้เขาประกาศขายคอนเสิร์ตไปเรียบร้อยแล้วฉะนั้นการกลับมาครั้งนี้คือการกลับมาครั้งยิ่งใหญ่ของคริสสิงโตมันเป็นการกลับมาที่แบบว่ามันมีหลายอย่างที่เปลี่ยนแปลงไปรูปแบบการเติบโตของน้องๆความสามารถของน้องๆมันพัฒนาขึ้นมาเยอะมากแล้วตั้งแต่โซตัสแล้วพอเห็นก็กลับมาเล่นด้วยกันทั้งคู่อีกในความเป็นแบบบริบทของความเป็นคู่วายคู่จิ้นเนาะรู้สึกว่าเราจะเห็นอะไรที่แบบแตกต่างไปจากเดิมแน่นอนแล้วผู้กำกับจะเป็นพี่ฤทธิ์พดุงสมาจารด้วยก็คือผู้กำกับโซตัสนี่มันคือการแบบว่าหวนคืนโซตัสปะเนี่ยมันคือความแบบรีบูตอะความทรงจำเก่าๆกลับมาหมดเลยอะแล้วเชื่อว่าหลายๆคนก็คือรอเรื่องนี้ตอนนี้ใครกระจายไปอยู่ด้อมอื่นเตรียมจากเขาลากเธอกลับมารวมตัวกันที่เดิมแล้วนะครับผมพี่คิดสิ่งนะครับผมเสาหลักเสาเอกของ GMTV ตั้งแต่ต้นแล้ววันนี้เขาได้กลับมาโคจรเจอกันอีกครั้งพร้อมกับซีรีส์เรื่องใหม่พูดเลยว่าทุกคนรอคอยไม่ใช่แค่คนไทยรอคอยทั้งโลกรอคอยคู่นี้นะครับผมเราติดตามได้เลยกับเพราะแฟนเก่าเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับผมโอเคมาถึงเรื่องสุดท้ายนี่คือแบบตอนแรกไม่รู้ว่าเรื่องอะไรมีการแบบเปิดมาก่อนนะครับผมแบบว่าใช้ภาษาเหนือนะครับผมแบบเกตกวา
หวานอื่นนู่นนี่นั่นนะครับผมกลิ่นหอมเรียกหาบ่ลืมกองหาอะไรเงี้ยซึ่งแบบเอ๊ะนี่ภาษาเหนือภาษาเมืองไงนะแล้วทำไมอยู่ดีใช้คำพวกนี้ก่อนจะเปิดตัวแสดงซึ่งว้าวมากนั่นคือตูต้นตะวันนะครับผมวินเมทาวินฟอสนะครับผมเพิร์ดภูวินนันนนโฟร์เตตะวันแต่ละคนหาคิวมาเจอกันยังไงก่อนฉันถามแค่นี้เลยว่าหาคิวยังไงให้มาพร้อมกันก่อนในการเล่นเรื่องนี้จะได้ถ่ายเมื่อไหร่เอางี้ดีกว่าเคลียร์คิวยังไงถึงได้ถ่ายกี่วันด้วยอ่ะคือมันคือตัวท็อปตัวปังของค่ายอ่ะนี่มันคือตัวท็อปเทียร์ของค่ายทั้งหมดเลยแล้วมันรวมอยู่กันในเรื่องนี้เรื่องเดียวอ่ะคือแบบฉันปวดหัวคนจัดคิวมากๆว่าจะจัดคิวยังไงไม่พอนะฮะเรื่องนี้คือเรื่องที่ถูกเอามารีเมคเป็นเวอร์ชันไทยนะฮะผมจากเรื่องคือ Scarlet Heart นั่นเอง Scarlet Heart Thailand ซึ่ง Scarlet Heart เนี่ยมีเวอร์ชันจีนเนาะแล้วก็เวอร์ชันทางเอเชีย South East ไม่แน่ใจประเทศไหนอินโดหรือฟิลิปปินส์ไม่แน่ใจกับอย่างนึงที่จะโดดเด่นมากเลยคือนั่นคือ Moon Lover นั่นเองของเวอร์ชันเกาหลีนะครับผมซึ่งเกาหลีทำไว้ดีมากเรื่องนี้คือสนุกมากดีมากแม้ตอนสุดท้ายจะจบแบบไม่ได้ค่อยชอบเท่าไหร่หรอกจบแบบร้องไห้ดราม่าแต่ก็เป็นแบบก็เป็นเรื่องที่สุดว่าเขาทำไว้ขึ้นหิ้งมากๆอ่ะก็เป็นความหวั่นใจของคนไทยอีกแล้ว คนไทยรับมานะครับผมโดย GMTV กับ Scarlet Heart Thailand เนี่ยเราจะเทียบกับเขาไหวไหมเขาขึ้นหิ้งไปขนาดนั้นนะครับผมเราจะสู้เขาได้ไหมอันนี้คือสิ่งที่แบบโอ้รอดูอยู่นะครับผมตอนเวอร์ชันจีนก็ขึ้นหิ้งมากๆเนาะแล้วพอเป็นเวอร์ชันไทยเนี่ยมันก็จะเล่นกับความเป็นเหมือนองค์ชายเนี่ยเหมือนแบบเวอร์ชันอื่นไม่ค่อยได้เราก็ต้องพลิกไปเป็นองค์ชายทางเหนือแหละล้านนาล้านช้างอะไรก็ว่าไปนะฮะย้อนอดีตกลับไปไกลนิดนึงก็ไม่แน่ใจจะเป็นยุคไหนนะแต่ดูจากเสื้อผ้าแล้วก็น่าจะเป็นเนี่ยเกี่ยวกับทางเหนือแหละน่าจะเป็นราชวงศ์หรือเป็นกษัตริย์ทางเหนือนะครับผมก็เป็นเรื่องที่พูดเลยว่ามันมีเสน่ห์น่าติดตามตัวบทโคตรดีถ้าน้องๆเล่นดีเล่นถึงคือโคตรปังแน่นอน1,000,000%แล้วก็ถ้าบอกว่าในเรื่องนี้มันจะเหมือนกับถ้าอันนี้สปอยนิดนึงแล้วกันนะฮะมันอาจจะมีคนไหนตายเราคิดว่าใครที่ตายก่อนคือคนที่งานเยอะสุด หรือเปล่า จะได้กำจัดง่ายสุดนะครับผมคิวหมดตายไปเลยอะไรอย่างนี้หรือเปล่า ต้องรอดูแต่พูดเรื่องนี้รู้สึกว่าตอนที่ออกมาเนี่ยก็มีกระแสหรือมีดราม่าพอสมควรว่าไทยจะทำได้ดีเท่ากับเวอร์ชันอื่นหรือเปล่าเรารู้สึกว่าใจเย็นรอก่อนนะครับผมรู้สึกว่าถ้าตัดความเป็นเวอร์ชันอื่นออกไปรู้สึกว่าในบทของไทยมันก็มีหลายๆอย่างที่เป็นเสน่ห์ที่แตกต่างกันรวมถึงนักแสดงแต่ละคนที่เลือกมาเนี่ยก็เป็นตัวท็อปของค่ายที่แสดงดีมากๆอยู่แล้วเพราะรู้สึกว่าเรื่องนี้น่าจะพอหายห่วงได้นะครับผมแล้วก็ได้ผู้จัดที่แบบฝีมือด้วยเพราะฉะนั้นบอกเลยว่าเรื่องนี้รอดูก่อนละกันอย่าเพิ่งคิดไปก่อนว่าจะดีหรือไม่ดีนะเปิดใจนิดนึงเราเชื่อว่าGMM TV เท่าที่เคยดูมานะจากงานรีเมคหลายๆเรื่องอย่าง Cherry Magic เนี่ยทำไว้ดีมากเลยมีการปรับปรุงมีการอัดแอปทำไว้ดีมากรู้สึกว่าไม่อายใครพูดอย่างนี้ดีกว่าเพราะฉะนั้นเราเชื่อว่าเวอร์ชันนี้ก็น่าจะเป็นเวอร์ชันที่น่าจะบอกได้ว่าไม่อายใครเหมือนกันแต่ก็ต้องรอดูหน้างานทีแหละแต่เชื่อว่าดูจากนักแสดงแล้วดูจากโปรดักชันแล้วเรื่องนี้ GMTV ประกาศแล้วเลยว่าเขาใส่เงินจัดเต็มแน่นอนต่อ EP นี่คิดว่าแบบเกินล้านหลายล้านอย่างนี้ดีกว่าปกติเนี่ยซีรีส์เรื่องนึงเขาจะทำกัน EP นึงประมาณแบบหลักแสนต่อ EP นะต้นทุนนะครับผมหรือว่าแพงสุดก็มาสัก1 ล้านหรือ1.2 ล้านไม่เกินนี้เกินกว่านี้ไม่คุ้มแล้วนะครับผมแต่เรื่องเนี้ยมันมีความเป็นละครพอเป็นละครเนี่ยมันจะตั้งงบใหญ่งั้นหมายความว่า12 EP เนี่ยงบอาจจะเท่าละครที่แบบ26 ตอน30 ตอนอะไรอย่างเงี้ยอาจจะงบเยอะเกินกว่า30 ตอนด้วยน่าจะไกลกว่านั้นอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นพูดได้เลยว่าเรื่องนี้แบบรอไปเลยนะครับรอดูได้เลยว่าจัดเต็มแน่นอนแค่งานชุดงานพร็อพก็สุดๆแล้วแต่ละคนเฮ้ยก็ถือว่านะผม GMTV 2024 พาร์ท 2 24 เรื่องเนาะแล้วก็เห็นครบทุกเรื่องแล้วใครอยากดูไพลอตเต็มๆไปตามดูได้นะเดี๋ยวทิ้งลิงก์ทุกเรื่องไว้ให้เลยข้างใต้นี้ไปตามดูกันได้แล้วก็พูดเลยว่าแต่ละเรื่องมีเสน่ห์ไม่เหมือนกันแต่ละเรื่องเสน่ห์ที่น่าสนใจน่าติดตามไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นก็จริงๆใครแบบชอบแบบไหนได้ดูได้ทุกเรื่องแหละแล้วว่างาน GMTV ช่วงหลังค่อนข้างจะไว้ใจได้ไม่ค่อยรู้สึกว่าอย่างไรก็ above average เกิน average เกินมาตรฐานแน่นอนรู้สึกว่าดูได้ไม่เบื่อแต่ทีเนี้ยถ้าอยากจะบอกว่า14 เรื่องพี่แอมอยากจะ react เรื่องไหนบ้างเนี่ยแน่นอนอยู่แล้วพี่แอมเป็นสาย react ซีรีส์ Y เพราะฉะนั้น8 เรื่องหลักที่เป็น Y ไม่น่าพลาดทีนี้เหลือ6 เรื่องนะสิเราจะเก็บreact เรื่องไหนดีที่แน่ Scarlet Heart มันต้อง react หรือปะพอเรื่องนี้ฉันก็ดูมาตั้งแต่เวอร์ชันเกาหลีเวอร์ชันจีนเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็ต้องไม่พลาดที่จะ react แน่นอนนะครับ Scarlet Heart
อีกเรื่องหนึ่งที่จะ react เนี่ยกำลังชั่งน้ำหนักอยู่เพราะรู้สึกว่ามันก็มีโควต้าอยู่เพราะว่าเรื่องนี้มันชนกับช่วงเวลาไหนพอดีนะฮะแต่ถ้าอีกเรื่องนึงที่ react อาจจะเป็น Dark Dice นะชอบอะไรที่เป็นแบบนี้ไซไฟแฟนตาซีSurvivor อย่างเงี้ยชอบมากนะครับผมแล้วก็ถ้าจะให้เลือกอีกสักเรื่องหนึ่งให้รวมเป็นสัก11เรื่องเนาะ11เรื่องเนี่ยอีกเรื่องนึงที่จะเลือกก็คือจะเป็นเรื่องไม่เพื่อเสพพิษสหายก็จะเป็น Leap Day ที่คิดว่าจะ react อีกเรื่องหนึ่งนะครับอยู่ที่เวลาแล้วตอนนั้นมันจะแบบมีเวลาแค่มากน้อยแค่ไหนมีซีรีส์เข้ามาเยอะน้อยแค่ไหนเนี่ยถ้าอยู่ในโควต้าทำได้ก็อาจจะ react ประมาณนี้นะครับผมเพราะจะได้พูดคุยกันถึงพี่ถึงขิงหน่อยเนาะเอา Dark Dice อย่างเงี้ยหรือ Leap Day อย่างเงี้ยมานั่งพูดคุยกันคงแบบโหสนุกอ่ะมันต้องแบบมันหยดอ่ะพูดเลยวิเคราะห์กันทายนี่แบบปึงแน่นอนตึงเลยโอเคแล้วทุกคนชอบเรื่องไหนกันบ้างครับผมแต่ถ้าปักหมุดเนี่ยถ้าเป็นซีรีส์วายเนี่ยทุกคนแหละชอบเรื่องไหนกันบ้างลองดูนะครับผมถ้าชอบเรื่องไหนลองมาคอมเมนต์กันข้างใต้แต่ให้ปักหมุดถ้าฝั่งซีรีส์วายเนี่ยคิดว่าคู่ไหนมาคู่เก่าๆไม่ต้องพูดถึงมาเพราะคู่เก่ามันคือการเมนเทนเนาะเราคิดว่าคู่ใหม่ทั้ง2คู่มาทั้ง2คู่นั่นคือทั้งวิลเลียมเอสแล้วก็ทั้งมาร์คโอมพี่ถาเขาปักวิลเลียมเอสแล้วว่าแม้ลุคจะเป็นเอสวิลเลียมก็ตามแต่เขาปักไปแล้วว่าต้องเป็นวิลเลียมเอสก็เชื่อในสายตาของพี่ถาอันเฉียบแหลมว่าคู่นี้จะมาผมแต่คิดว่ามาทั้งคู่นะทั้งมาร์คโอมแล้วก็วิลเลียมเอสคู่เนี่ยมาแน่นอนเป็นคู่ใหม่ที่คิดว่าไปแบบปังแน่นอน100%แทงหวยถูกร้านนี้รอบนี้แทงหวยถูกแน่นอนส่วนคู่เก่าๆที่เขากลับมาเจอกันใหม่หรือว่าคู่เก่าที่เขามีผลงานกันอยู่แล้วเราคิดว่ามันเป็นการเมนเทนเนาะแล้วทำให้คนรู้จักมากขึ้นก็ต้องรอติดตามกันว่าจะมีเรื่องไหนที่เป็นกระแสในฮือฮาในปี2024นะครับแต่เขาบอกว่ารอบเนี้ยมันจะเป็นยาวไปถึงปี2025ต้นปีด้วยเพราะฉะนั้นก็ต้องรอดูว่าเรื่องไหนจะเป็นกระแสนะครับแต่ปีเนี้ย2024เนี่ยยังไม่ได้เจอคู่ในวงการวายเนี่ยที่เป็นคู่ที่แบบโหมีกระแสแบบเปรี้ยงเลยนะฮะที่เป็นคู่ใหม่เนาะยังไม่เห็นเลยรอดูซิว่าปีนี้จะเป็นคู่ใครที่จะขึ้นมาแบบว่าอยู่หัวแถวบนหรือเป็นท็อปเทียร์บนของคู่วายในประเทศไทยนะครับผมก็รอติดตามได้แต่คิดว่า2คู่เนี่ยมี potential พอไม่ว่าจะเป็นตัวของวิลเลียมเอสแล้วก็ตัวของมาร์คโอมีศักยภาพพอที่จะไปถึงขั้นนั้นได้หรือเข้ากับรุ่นพี่ได้ก็ต้องรอติดตามโอเควันนี้ประมาณนี้พูดคุยกันหอมปากหอมคอนะครับผมเรายังพูดคุยเลยไม่ได้เยอะหรอกรอดูเทรลเลอร์จริงๆดีกว่าของจะสนุกกว่านี้นะครับผมว่าเทรลเลอร์จริงๆมาได้ดูได้พูดคุยได้เมาหรือตอนที่ซีรีส์แล้วเราจะมีเรื่องที่มาคุยกันเยอะกว่านี้ตอนนี้มันเป็นแค่ไพลอตเราอาจจะแบบไม่มีเรื่องคุยเยอะเราแค่เหมือนกับอัปเดตแล้วกันว่ามีโปรเจกต์ไหนบ้างที่จะเกิดขึ้นสำหรับ JMTV 2024 Part 2โอเควันนี้ประมาณนี้ครับผมขอบคุณอีกครั้งที่มาติดตามกันฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe จะได้เสียงทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook วันนี้ไปทำไปก่อนนะครับบ๊ายบาย